กลับมาอยู่กับช่องไทยรัฐจิตสกุชิกันอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะไทยรัฐก็จะมาแพ็คพัสดุ3พัสดุนะคะไทยรัฐจะขึ้นของ IG ทุกคนไว้ตรงที่หนูทำไว้นะคะก็นี่ไม่ใช่กล่องที่ไทยรัฐจะส่งนะคะเป็นแค่กล่องแบบใส่นะคะเดี๋ยวไทยรัฐจะไปซื้อกล่องใหม่ตอนไปที่นู่นเลยนะคะก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยค่ะพัสดุแรกเป็นของพี่โรสนะคะของที่พี่โรสสั่งไปนะคะก็จะมีปลาวานมิลลี่สีฟ้านะคะหรือไม่ก็บิลลี่นั่นเองแล้วก็จะมีตัวแก้ว Sunny Kitchen นะคะเป็นรุ่นฮาโลวีนนะคะแล้วจะแถมหัวหอมให้นะนี่ค่ะของพี่โรสนะคะติดกาวให้ตรงขางนะคะนี่ค่ะพัสดุนี้เป็นของพี่พายนะคะก็เดี๋ยวชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นยัมมี่หัวแบบหัวคอตตอนแคนดี้นะคะแล้วก็จะเป็นโดนัทคาเฟ่ดีเองนะคะแล้วก็จะเป็นตรงนี้เป็นของแถมนะคะเป็นขวดนะคะโอเคค่ะคนสุดท้ายนะคะก็เป็นของน้องแรนนี่นะคะก็หลายๆคนอาจจะรู้จักน้องเขานะคะก็ของที่น้องเรนนี่สั่งไปนะคะก็จะเป็นกล้วยยักษ์คุนิมารุเป็นปลาวานมิลลี่แฮงเกอร์ไอบรูแกะว้าวแล้วของแถมของน้องเขานะคะก็จะเป็นถั่วนะคะนี่ค่ะส่วนของน้องเล้งนะคะที่จิตกาวไปก็จะเป็นตรงหัวกับน้ำปลาวานนะคะสวัสดีค่ะทุกคนก็คือไทยละลืมไปเลยนะคะว่าอันนี้นะคะจะเป็นของแถมของน้องแดนนี่นะคะคือหนูลืมไปนะคะนี่เป็นแก้ว Hello Kitty ค่ะสรุปทั้ง3ลายเลยนะคะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องไทยละจิตสกุชิด้วยนะคะบ๊ายบาย